วัสดีค่ะมาสอนอัปเดตนะแบบตอนไปทะเลนะกดตรงนี้นะจ๊ะกดตรงนี้เลยได้เรียนใหม่วันนี้มาไหมดูมาแล้วค่ะเพื่อนๆมาแม่ดูก่อนนะพี่ขอเปลี่ยนชุดก่อนนี่นะคะระหว่างให้ทุกคนกดนี่แล้วก็กดทางนี้นะคะแล้วก็